ไม่รู้ไม่ได้แล้วนี่คือ10เรื่องต้องห้ามในรัสเซียหากใครฝ่าฝืนแล้วก็ติดคุกเอาง่ายๆเลยนะคะท่านผู้นำปูตินไม่ใช่คนตลกชาวเน็ตทั้งหลายนะคะคงคุ้นเคยดีกับมีมี่สนุกที่เขาใช้หยอกล้อกันไปมาเป็นอย่างดีทราบหรือไม่คะว่าที่รัสเซียนะคะมีกฎหมายบังคับไม่ให้ชาวเน็ตรัสเซียใช้มีมี่ล้อเลียนหรือว่าพาดพิงบุคคลสำคัญทางการเมืองของประเทศนะคะโดยเด็ดขาดเลยโดยเฉพาะประธานาธิบดีนะคะวลาดิเมียร์ปูตินนะคะไม่เช่นนั้นนะอาจได้รับโทษหนักแน่ๆมาตรการตอบโต้หลังจากวิกฤตการณ์ไครเมียนะคะทางรัสเซียได้ถูกบอยคอตจากชาติตะวันตกท่านผู้นำปูตินของเรานะคะไม่ยอมอยู่เฉยเลยตอบโต้ด้วยการสั่งห้ามนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคจากยุโรปนะคะโดยเฉพาะสบู่แล้วก็อาหารอย่างเด็ดขาดเลยพร้อมชี้ว่าสินค้าเหล่านี้มันมีสารพิษตกค้างอีกด้วยเพศศึกษาแทบไม่น่าเชื่อนะคะว่าโรงเรียนในรัสเซียไม่มีสอนวิชาเพศศึกษาแก่เด็กๆทางการรัสเซียนะคะบอกว่าเรื่องดังกล่าวไม่เหมาะสมกับเยาวชนอนุรักษ์ภาษาดั้งเดิมในปีค.ศ. 2014นะคะปูตินนะคะได้ออกมาประกาศว่าภาษารัสเซียกำลังถูกคุกคามโดยวัฒนธรรมตะวันตกดังนั้นจึงประกาศนะคะว่านับจากนี้ไปสื่อมวลชนในรัสเซียต้องรับผิดชอบร่วมกันเนื่องจากมองว่าสื่อสมัยใหม่อย่างอินเทอร์เน็ตนะคะที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างสูงโดยกล่าวว่าหากใครฝ่าฝืนจะต้องถูกปรับเงินเป็นการลงโทษนะคะการรบที่ไครเมียในวิกฤตการณ์ไครเมียนะคะมีทหารรัสเซียจำนวนหนึ่งเสียชีวิตจากการสู้รบเพื่อเป็นการปิดข่าวนะคะท่านผู้นำปูตินเลยสั่งห้ามประชาชนกล่าวถึงทหารที่เสียชีวิตจากการสู้รบโดยเด็ดขาดหากใครฝ่าฝืนต้องถูกลงโทษชุดชั้นในทางการรัสเซียนะคะออกมาแบนชุดชั้นในที่มีลวดลายเกินความจำเป็นโดยเฉพาะชุดชั้นในจากค่ายดังอย่าง Victoria's Secret เนื่องจากกลัวว่าแบรนด์เหล่านี้นะคะจะมาแย่งรายได้จากแบรนด์สัญชาติรัสเซียและถูกมองว่าชุดชั้นในเหล่านี้ทำมาจากใยสังเคราะห์ที่ไม่ปลอดภัยเด็กอีโมการเป็นเด็กอีโมในรัสเซียนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเลยนะคะเพราะว่าโดยประธานาธิบดีปูตินนะคะอธิบายไว้ว่ามันเป็นแฟชั่นที่ไม่เหมาะสมกับวัยรุ่นแต่เมื่อมีนักข่าวจากตะวันตกสอบถามเรื่องวัยรุ่นชาวรัสเซียหัวเกรียนอีโมจ๋ากำลังประท้วงทางการสหรัฐท่านผู้นำปูตินกลับไม่พอใจซะงั้นนี่มัน2มาตรฐานปะวะเพศที่3สำหรับเพศที่3หรือเพศทางเลือกนะคะคือสิ่งที่ผิดกฎหมายของทางรัสเซียเลยจ้าหากคุณมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศนะคะหรือจัดกิจกรรมเกี่ยวข้องกับเพศที่3คุณจะถูกลงโทษอย่างหนักใบขับขี่สำหรับจากข้อที่แล้วนะคะการเป็นเพศทางเลือกหรือเพศที่3นั่นหมายความว่าคุณจะไม่ได้รับอนุญาตให้มีใบขับขี่ในรัสเซียโดยทางการรัสเซียนะคะให้เหตุผลว่าการเป็นเพศทางเลือกที่3อาจทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ลดลงจ้าและสุดท้ายนะคะโยคะไม่น่าเชื่อนะคะว่ากีฬาที่ไม่น่าจะมีพิษมีภัยอย่างโยคะเนี่ยจะเป็นอันตรายถึงขนาดที่ทางการรัสเซียประกาศห้ามโดยใช้เหตุผลว่ากิจกรรมดังกล่าวคือการเผยแพร่ความเชื่อของศาสนาอื่นซึ่งเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ในรัสเซีย